สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงในเรื่องของการต่อเครื่องนะคะมีน้องสอบถามพี่มิมาทางอินบ็อกซ์ซึ่งพี่มิก็มองว่าเป็นข้อมูลที่ดูแล้วมีประโยชน์มากๆเลยนะคะเกี่ยวกับการต่อเครื่องจึงสรุปมาให้9ข้อต้องรู้เป็นยังไงบ้างไปฟังกันเลยค่ะสำหรับเรื่องแรกที่ต้องรู้เลยนะคะนั่นก็คือเวลาค่ะเวลาที่เราเลือกจะไปต่อเครื่องแนะนำเลยว่าให้เลือกแบบ 3-4 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะประเภทที่เอาด่วนๆนะแบบไม่อยากต่อเครื่องนานๆสัก1ชั่วโมง2ชั่วโมงพอพี่มิบอกเลยว่าไม่แนะนำมากๆเลยนะคะขนาดพี่มิเองเนี่ยวิ่งตัวคนเดียวนะยังแบบโห2ชั่วโมงนี่เกือบจะไม่ทันเหมือนกันนะคะบางสนามบินเนี่ยต้องนั่งรถไฟด้วยนะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะหากว่าใครเดินทางกับผู้สูงอายุนะคะเดินทางเป็นครอบครัวเด็กเล็กแบบนี้การต่อเครื่องแบบ 1-2 ชั่วโมงจะไม่แนะนำเลยจริงๆค่ะบางคนอาจจะบอกว่าเดินทางคนเดียวไม่เป็นไรนะคะคล่องตัวแต่พี่มิอยากจะให้พิจารณาข้อเหล่านี้นะคะเวลาที่เครื่องบินลงจอดเนี่ยเที่ยวบินแรกนะคะเวลาที่ลงจอดในสนามบินที่เราต่อเครื่องเนี่ยกว่าเครื่องบินนะคะจะแท็กซี่ไปนะแล้วก็ไปจอดนะคะกว่าเราจะเดินออกจากเครื่องบินนะก็ต้องใช้เวลานะคะต้องผ่านจุดสแกนด้วยนะก่อนที่จะไปเข้าเกตถัดไปนะคะดีไม่ดีเนี่ยเที่ยวบินก่อนหน้านี้อาจจะมีการดีเลย์เครื่องบินลงช้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเผื่อเวลาในส่วนนี้ค่ะในกรณีที่2นะคะก็จะลิงก์มาจากข้อ1เลยนะหากว่าเรามีเวลาต่อเครื่องน้อยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่างเช่นหากว่าเที่ยวบินก่อนหน้านี้เที่ยวบินแรกที่จะมาลงเนี่ยยังลงไม่ได้ยังต้องมีการบินวนเนื่องจากว่าอาจจะมีสถานการณ์ฉุกเฉินหรือว่าอาจจะมีสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยแบบนี้เที่ยวบินของเราก็ดีเลย์แล้วแต่เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเรามีเวลาต่อเครื่องน้อยจริงๆแล้วเราวิ่งไปต่อเครื่องเที่ยวบินถัดไปไม่ทันเนี่ยจะเป็นยังไงหากใช้บริการสายการบินเดียวกันนะคะสายการบินเดียวกันสบายใจได้เลยนะเขาจะรับผิดชอบเราให้หมดเลยนะคะเที่ยวบินถัดไปของเราเดี๋ยวเขาจัดให้ค่ะมาถึงสายการบินถัดไปนะคะเราอาจจะต่อเครื่องกับคนละสายการบินกันแต่เขาเป็นพาร์ทเนอร์กันโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะคะสายการบินพาร์ทเนอร์เขาก็จะดูแลนะคะจัดหาเที่ยวบินถัดไปให้ค่ะและอีกประเภทหนึ่งนะคะหากว่าเราต่อเครื่องแล้วไปไม่ทันจริงๆโดยใช้บริการคนละสายการบินกันที่เขาไม่ได้เป็นพาร์ทเนอร์กันอันนี้บอกเลยว่าเราจะต้องซื้อตั๋วเครื่องบินเที่ยวบินถัดไปใหม่นะคะอันนี้โดยส่วนใหญ่เลยนะหากว่าเหตุผลในการดีเลย์มันไม่ได้เป็นความผิดของสายการบิน 100% นะคะโดยสาเหตุจากสถานการณ์ฉุกเฉินแบบที่พี่มีอธิบายไปแบบนี้ค่ะเราก็จะต้องรับผิดชอบเที่ยวบินถัดไปเพราะฉะนั้นถ้าเราเดินทางด้วยการต่อเครื่องหากเป็นไปได้นะคะก็จะแนะนำว่าให้เลือกสายการบินเดียวกันในการเดินทางค่ะมาถึงข้อที่3นะคะเวลาที่เราไปต่อเครื่องเนี่ยต้องเอากระเป๋าเดินทางของเราออกมาไหมหากว่าเราเดินทางด้วยสายการบินเดียวกันนะคะเวลาที่เราไปต่อเครื่องเนี่ยเดินตัวปลิวได้เลยนะคะเราไม่จำเป็นที่จะต้องมาคิดมากเรื่องกระเป๋าเดินทางของเราแล้วนะเพราะว่าสายการบินเขาจะดูแลรับผิดชอบนะคะเคลื่อนย้ายให้จากเครื่องบินลำแรกไปเครื่องบินลำถัดไปค่ะหากว่าเราใช้บริการคนละสายการบินกันแต่เขาเป็นพาร์ทเนอร์กันโดยส่วนใหญ่นะคะพี่มิขอใช้คำว่าส่วนใหญ่นะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะดูแลเรื่องกระเป๋าให้เหมือนกันค่ะแต่ถ้าหากว่าเราเดินทางกับคนละสายการบินกันเลยแล้วก็ไม่ได้เป็นพาร์ทเนอร์กันอันนี้นะคะต้องเผื่อเวลาไว้ให้มากๆเลยนะเพราะว่าในส่วนนี้นะคะเราจะต้องผ่านตม.นะจุดตรวจคนเข้าเมืองนะคะไปเอากระเป๋าเดินทางนะแล้วก็เข้าไปเช็คอินใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะผ่านจุดสแกนแล้วก็ไปเที่ยวบินถัดไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลาพอสมควรเลยค่ะข้อที่4นะคะต่อเครื่องนานๆแล้วเนี่ยจะออกไปทัวร์เมืองได้ไหมคำตอบคือมีทั้งได้และไม่ได้นะคะอันนี้เราต้องไปดูกฎระเบียบของสนามบินนั้นๆด้วยนะคะว่าเขามีเงื่อนไขอะไรบ้างนะแล้วก็อยู่ที่ตั๋วเดินทางของเราด้วยค่ะพี่มิขอยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นสายการบินกาตาร์เนี่ยหากว่าเราต่อเครื่องนะคะมีเวลา5ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยสายการบินเขาอนุญาตนะคะที่จะทำเรื่องในส่วนนี้ให้เรานะคะเพื่อจะเอื้อให้เราได้ผ่านจุดตม.แล้วก็ออกไปทัวร์เมืองได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเช็คเวลานะคะที่เขามีเงื่อนไขนะของสายการบินที่เราจะเดินทางนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสายการบินนั้นๆที่เราจะไปต่อเครื่องของประเทศเขาเนี่ยเขาก็จะมีอะไรที่แบบค่อนข้างเอื้อให้นักท่องเที่ยวอยู่พอสมควรเลยค่ะบางคนบอกว่าจะออกไปทัวร์เมืองต้องเอากระเป๋าเดินทางของเราออกมาด้วยไหมคือถ้าเราเดินทางด้วยสายการบินที่เราจะไปต่อเครื่องนั้นนะคะอย่างยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะสายการบินกาตาร์เดินทางมาถึงที่ประเทศกาตาร์แล้วเนี่ยฝากกระเป๋าเขาเอาไว้ได้นะคะสนามบินเนี่ยเขาสแตนบายกระเป๋าเราที่จะไปขึ้นเครื่องเที่ยวบินถัดไปแล้วนะในจุดนี้เราก็ไม่ต้องกังวลใจกับกระเป๋าเดินทางเลยนะคะเขาก็จะดูแลกระเป๋าให้เราค่ะแต่ถ้าหากว่าเราเดินทางคนละสายการบินเนี่ยก็อาจจะยุ่งยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะอาจจะจำเป็นที่จะต้องเอากระเป๋าเดินทางออกมาแล้วก็เอาไปฝากเอาไว้นะคะในจุดบริการรับฝากของอะไรประมาณนี้ค่ะ
ข้อที่ 5 เวลาที่ต่อเครื่องเนี่ยเราจะต้องเข้าไปเช็คอินใหม่ไหมอันนี้ถ้าเราเดินทางสายการบินเดียวกันนะคะไม่จำเป็นแล้วนะเขาเช็คอินให้ตลอดทั้งเส้นทางเลยนะคะคือเราสามารถเดินทางแบบสบายใจได้เลยนะคะเขาจัดการให้จนถึงสนามบินปลายทางเลยค่ะหากว่าเป็นคนละสายการบินกันแต่เป็นพาร์ทเนอร์กันอันนี้ก็คล้ายๆกันนะคะเขาจะดูแลจัดการเรื่องเช็คอินให้ตั้งแต่ต้นทางเลยค่ะแต่ถ้าหากว่าเป็นคนละสายการบินกันแล้วก็ไม่ได้เป็นพาร์ทเนอร์กันอันนี้ก็ต้องเช็คอินใหม่ค่ะข้อที่6นะคะเวลาที่เราไปต่อเครื่องทุกสนามบินเนี่ยเราจะต้องผ่านจุดสแกนใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะเวลาที่เขาสแกนก็เหมือนเดิมนะคะพวกสแกนของเหลวต่างๆนะหากว่าใครช้อปปิ้งในดิวตี้ฟรีเขาจะใส่ถุงพิเศษมาให้แบบดิวตี้ฟรีอะค่ะเขาจะเป็นถุงซีลเลยนะเราห้ามแกะถุงนะคะเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่นะคะเขาจะดูถุงดิวตี้ฟรีเป็นหลักนะเขาจะพิจารณาว่าของเหลวเหล่านี้เนี่ยผ่านการตรวจสอบความปลอดภัยมาแล้วเพราะฉะนั้นใครช้อปปิ้งดิวตี้ฟรีนะหากว่าเป็นของเหลวที่มีปริมาณมากๆนะคะห้ามแกะถุงเป็นอันขาดเลยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของเหลวที่มีปริมาณไม่เกิน100 ml นะคะเราช้อปปิ้งมาจากดิวตี้ฟรีเราซื้อครีมมากระปุกหนึ่งเนี่ย50 ml แล้วเราอยากจะใช้เลยบนเที่ยวบินแบบนี้ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่ามันก็ยังถูกต้องตามกฎระเบียบนะไม่เกิน100 ml นะคะแต่เอาจริงๆนะคะตามกฎระเบียบแล้วเนี่ยเขาก็จะมีข้อความระบุอยู่ที่ถุงซีลเลยนะคะว่าให้เราแกะผลิตภัณฑ์ออกเมื่อเราไปถึงสนามบินปลายทางแล้วข้อที่7นะคะต่อเครื่องแล้วหาเกตไม่เจออันนี้ต้องมาดูก่อนนะว่าต่อเครื่องเนี่ยใช้เวลานานแค่ไหนนะคะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกตหรือว่าประตูขึ้นเครื่องเนี่ยเขาจะมีการอัปเดตอยู่ที่ช่วงเวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงประมาณนี้นะคะหากว่าเราต่อเครื่องเป็น10ชั่วโมงแบบนี้ประตูขึ้นเครื่องบินมันยังไม่ขึ้นแน่นอนนะคะก็ใจเย็นๆนะในช่วงเวลานี้หากเรายังไม่รู้นะคะว่าจะต้องเดินไปเกตไหนก็พักผ่อนนะคะเดินเล่นแถวสนามบินก่อนนะแต่อย่างที่บอกนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วประมาณ 3-4 ชั่วโมงก่อนเที่ยวบินเนี่ยเกตหรือว่าเลขที่ประตูขึ้นเครื่องเขาจะมีการอัปเดตค่ะข้อที่8นะคะถือว่าสำคัญมากๆไม่แพ้กันเลยนะนั่นก็คือเวลาท้องถิ่นนะคะหลายๆคนเนี่ยพลาดนะเพราะว่าลืมนะคะแนะนำเลยว่าให้ตั้งเวลาในมือถือของเราเป็นแบบอัตโนมัตินะคะอย่างน้อยเวลาที่เครื่องบินแลนด์นะคะไปถึงสนามบินปลายทางเนี่ยมันก็จะเป็นเวลาอัตโนมัติในเวลาท้องถิ่นนั้นๆให้เรานะคะเพราะว่าเวลาที่เราเดินในสนามบินไม่ว่าจะเป็นเวลาที่ไหนหรือว่าเวลาในหน้าจอ LCD หรือว่าจะเป็นเวลาในหน้าตั๋วเดินทางของเรานะคะมันจะขึ้นเป็นเวลาท้องถิ่นทั้งหมดเลยค่ะบางคนบอกว่าไม่เป็นไรนะคะเวลาไม่ได้ห่างกันมากนับนิ้วเอาก็ได้อย่าประมาทเด็ดขาดเลยนะคะหากว่าเราตกเครื่องขึ้นมาเนี่ยไม่สนุกเลยค่ะข้อที่9นะคะหากว่าเราไปต่อเครื่องนานๆหรืออาจจะไม่นานก็ได้นะคะแต่อุปกรณ์ส่วนตัวพี่มิมองเห็นว่ามันก็เป็นสิ่งสำคัญนะเป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องใช้ค่ะของส่วนตัวเหล่านี้ที่พี่มีพูดถึงนะคะก็อย่างเช่นแปรงสีฟันยาสีฟันกระบอกน้ำนะคะเราสามารถเติมน้ำได้นะที่สนามบินนะคะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะแล้วก็พวกสายชาร์จ power bank แบบนี้นะคะคือของใช้จำเป็นส่วนตัวเราก็ควรจะพกไปด้วยนะคะแล้วแนะนำเลยว่าพกขนมพกของกินไปด้วยอย่างน้อยเวลาที่เราหิวๆเนี่ยก็สามารถหยิบขนมนมเนยที่เราพกมาเอาขึ้นมาทานได้นะคะบางคนอาจจะบอกว่าพวกแปรงสีฟันยาสีฟันถุงเท้าอะไรแบบนี้ขึ้นไปเอาบนเครื่องบินก็ได้แต่พี่มิจะบอกว่าเขามีให้ก็จริงแต่ว่าไม่ได้ให้ทุกเที่ยวบินนะคะเพราะฉะนั้นหากเป็นไปได้พกของเราเองไปด้วยจะดีกว่าค่ะพี่มิก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับมือใหม่ในการต่อเครื่องนะคะหลายๆคนอาจจะกังวลใจเรื่องภาษานะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ทำยังไงดีอันนี้บอกเลยว่าไม่ต้องกังวลนะคะในเรื่องของการต่อเครื่องเนี่ยให้เราถือตั๋วเดินทางไว้ในมือนะคะแล้วก็เดินไปหาพนักงานเวลาที่พนักงานเขาเห็นตั๋วเนี่ยเขาสามารถชี้ทางบอกเราได้นะคะไม่ต้องเขินอายใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าพนักงานเขาได้รับการเทรนมาแล้วเขาเจอผู้โดยสารในทุกๆวันนะคะที่มีอุปสรรคทางด้านการสื่อสารเขารับมือได้นะคะไม่ต้องกังวลใจเลยนะว่าจะคุยกับพนักงานไม่รู้เรื่องนะคะเป็นหน้าที่ของพนักงานด้วยเช่นกันที่จะต้องให้การบริการแล้วก็ช่วยเหลือผู้โดยสารค่ะหากว่าใครอยากจะให้พี่มิทำคอนเทนต์แนวไหนอีกเกี่ยวกับการเดินทางนะคะมองดูแล้วมีประโยชน์สำหรับหลายๆคนแบบนี้แนะนำกันมาได้เลยค่ะวันนี้พี่มิไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ